arriving at เกาะพังงัน Passengers who are holding a ticket to เกาะพังงัน or the passengers who have an orange sticker on your shirt, please get ready to disembark and use the rear backside exit. Please use the rear backside exit and make sure you have all your belongings with you before leaving Catamaran. If your luggage inside the cabin, please take your luggage with you before leaving. If your luggage inside the cabin, please take your luggage with you before leaving. We hope you have been satisfied with our service. Enjoy your trip, and we hope that we can give you our service again next time. And for the passengers who are holding a ticket to เกาะนางยวนเกาะเต่าชุมพรหัวหิน and Bangkok, please stay on board. เกาะนางยวน will be the next destination. Thank you for your attention. เรียนผู้โดยสารทุกท่านทราบครับขณะนี้เรือเร็วแม่หาได้นำท่านมาถึงเกาะพังงันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับผู้โดยสารได้มีความประสงค์จะลงที่เกาะพังงันกรุณาสำรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยและรอใช้ประตูทางออกทางด้านท้ายของเรือได้เลยครับในนามของบริษัทเรือเร็วลมพัทยาจำกัดขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้และไว้วางใจในบริการของเราหากมีสิ่งผิดพลาดประการใดบริษัทเรือเร็วลมพัทยาต้องขออภัยไว้ณที่นี้และระวังเป็นยิ่งว่าจะมีโอกาสได้บริการท่านอีกในครั้งต่อไปครับและสำหรับท่านผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปยังเกาะนางยวนเกาะเต่าชุมพรหัวหินและกรุงเทพกรุณารอในเรือครับเกาะนางยวนจะเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปขอบคุณครับDạ, cũng là một